คือคืนนั้นน่ะมีคนมาลำให้เมย์ดู ซึ่งเมย์นอนอยู่เตียงชั้น2แล้วเขาใส่ชุดแบบคือเมย์จำได้เลยว่าเขาใส่ชุดนางลำสีเขียวแดงเป็นแบบนางลำตัวนางใส่ชฎาแล้วมันมีประโยคที่เขาถามเราว่าลงมาลำด้วยกันไหมแล้วนี่แบบช่วงประสบการณ์คุณวัวลุกวันนี้พบกับนักแสดงสาวน้องเฟย์กัญญาภัทรและน้องเมย์ยดาจากซีรีส์เรื่องรักปากแข็งเป็นไงบ้างเดินทางมาเหนื่อยไหมดีค่ะพี่โออันนี้หัวหน้าแผนกฝ่ายวิศวกรของเราครับคุณกีรันพิพิทยพงษาพี่ยินดีต้อนรับนะทีมสวัสดีค่ะเฟย์กัญญาภัทรค่ะสวัสดีค่ะเมยดาค่ะเมย์เชื่อเรื่องพวกแบบลี้ลับไหมสิ่งที่มองไม่เห็นเอาจริงๆเมย์เชื่อนะเมย์รู้สึกว่าทุกที่มันมีสิ่งลี้ลับหมดแม้กระทั่งที่นี้ก็อาจจะมีก็ได้แต่แค่เราไม่เห็นก็เป็นไปได้เฟย์เชื่อไหมเฟย์ก้ำกึ่งดีกว่าเฟย์ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรมันก็ยังก้ำกึ่งว่าเอ๊ะยังไงนะแล้วตอนเฟย์อยู่มหาลัยอ่ะเพราะว่าเฟย์เพิ่งจบเลยใช่ตอนอยู่มหาลัยอ่ะเคยมีเรื่องราวที่แบบเจอในมหาลัยบ้างไหมไม่มหาลัยตัวเองไม่ค่อยได้ยินอะไรนะคือแบบว่าไม่ค่อยรู้เลยอ่ะเฮ้ยดีอ่ะมีเหรอมหาลัยเธอนะยังไงคือขอตั้งชื่อเรื่องว่ามันเป็นเรื่องแบบห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรมคือมันเป็นสิ่งที่พอเราเข้าไปอยู่ปี1อ่ะพี่ๆเขาจะเล่าให้เราฟังตลอดเลยว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวพอย้ายไปอยู่หอในอ่ะถ้าเราไม่อยากเจออะไรที่มันไม่ดีหรือไม่อยากให้เขามาลำให้ดูซึ่งตอนนั้นก็แบบคืออะไรคือใครจะมาลำให้ดูแต่เขาก็ไม่ได้ลงดีเทลอะไรขนาดนั้นเขาแค่บอกว่าให้เขียนหน้าห้องไว้ว่าห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรมในวันไหว้ครูเพราะว่าตอนปี1เราจะมีแบบไหว้ครูใช่ป่ะกิจกรรมแบบรวมมหาลัยอะไรเงี้ยใช่แล้วคืนวันนั้นหลังจากไหว้ครูเสร็จคือมันก็เหนื่อยมากแล้วเหนื่อยมากแบบมากจริงๆกลับมาห้องเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าลืมเขียนหรือเปล่าลืมเขียนว่าห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรมหรือเปล่าก็เลยโอเคเขียนกับเมดว่าห้องนี้เต็มแล้วไม่มีเด็กศิลปกรรมซึ่งในห้องเราว่าไม่มีเด็กศิลปกรรมจริงๆนะแต่ไม่รู้เรารุ่นพี่บอกมาแบบนี้เราก็เลยโอเคก็คือต้องเขียนทุกคนแบบนี้ติดที่หน้าประตูห้องแล้วเขาคือเหมือนรุ่นพี่เขาก็จะบอกอีกว่าถ้าสมมุติว่ารูมเมทมานอนไม่ครบทุกคนเพราะว่ามันจะห้องนึงมี5เตียง5คนถ้าไม่มีคนมานอนเตียงไหนให้เอาเก้าอี้ยกขึ้นไปวางบนเตียงหรือหาของมาวางบนเตียงให้เหมือนว่ามีคนนอนอยู่เราก็โอเคเขียนแล้วก็ไปติดคืนนั้นแล้วก็มันก็มีคนมาลำให้เราดูจริงๆ
คือคืนนั้นน่ะมีคนมาลำให้เมย์ดู ซึ่งเมย์นอนอยู่เตียงชั้น2แล้วเขาใส่ชุดแบบคือเมย์จำได้เลยว่าเขาใส่ชุดนางลำสีเขียวแดงเป็นแบบนางลำตัวนางใส่ชดาแล้วเขาก็เปรียบฟิลแบบก็ฟิลลำอ่ะฟิลแบบนางลำก็คือลำให้ดูคือตอนนั้นตอนที่เราเห็นอะเรารู้สึกว่าแบบขนลุกอะขนลุกจริงไม่ได้เรื่องเล่นนะคะแต่คือตอนที่เราเห็นอะเราอะรู้สึกว่าแบบต้องดูใช่ไหมหรือว่าเราต้องรู้สึกยังไงต้องกลัวไหมหรือยังไงดีคือมันงงเพราะว่าปกติแล้วอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตคือเห็นแบบเห็นใช่เลยคือนะมันเห็นว่าแบบเขามาลำให้อยู่ปลายเตียงข้างล่างเพราะนี่นอนชั้น2แล้วนี่ก็เลยแบบโอเคงั้นก็ดูเขาลำแล้วมันมีประโยคที่เขาถามเราว่าลงมาลำด้วยกันไหมแล้วนี่แบบถามอยู่ตรงคือนี่ก็งงว่าแบบที่รุ่นพี่เล่ามามันไม่มีประโยคที่เขาถามนี่คือเหมือนรุ่นพี่เล่ามาแค่ว่าเขาจะมาลำให้ดูแต่อันเนี้ยคือเขาดันพูดได้ด้วยอ่ะเขาพูดกับเราว่าแบบลงมาลำด้วยกันไหมแล้วเราก็งงว่าแบบหรือรู้ว่านี่ลำเป็นหรือเปล่าจะให้นี่ลงไปลำด้วยไหมอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบตอบไปว่าหนูเหนื่อยวันนี้หนูทำกิจกรรมมาเยอะมากหนูขอแบบหนูขอไม่ลงไปลำนะขอดูเฉยตอบด้วยใช่ตอบด้วยแล้วก็ตื่นมาเหงื่อออกเหมือนหลุดออกมาอย่างงี้ป่ะมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าฝันใช่เพราะมันเหมือนเห็นจริงๆแล้วก็เหงื่อออกแล้วพอมันเหงื่อออกใช่ไหมแล้วคือเรื่องเนี้ยก็ไม่กล้าเล่าให้รูมเมทในห้องฟังเลยเก็บมาปีนึงอะหรอเพราะว่าไม่กล้าเล่าให้ฟังกลัวเพื่อนนอนไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะหาว่าเราแบบพูดจาเพ้อเจ้อไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เล่าให้ฟังจนถึงวันที่จะต้องย้ายออกจากหอก็คือเหมือนอยู่ครบรอบ1 ปี2แล้วก็ต้องย้ายกลับไปเรียนที่กรุงเทพอะไรเงี้ยถึงจะเล่าให้ฟังว่าแบบเจอแบบนี้มานะเอางี้เจอรู้สึกยังไงตอนเห็นนะคือมันก็กลัวนะแต่มันก็เป็นกลัวที่แบบที่งงแล้วก็แบบตกใจว่าแบบทำไมเราถึงเห็นด้วยปกติไม่เคยเห็นเลยทำไมวันนั้นถึงแบบเห็นจริงๆอ่ะแบบว่าเหมือนพอเห็นเหมือนแล้วเราก็มานั่งนึกย้อนกลับไปว่าตอนในช่วงพิธีที่แบบไหว้ครูอย่างเงี้ยช่วงกลางวันอ่ะคือเรารู้อะสึกว่าเราอ่ะสั่นตอนช่วงพิธีที่เขาแบบไหว้ครูครอบครูอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นที่จะเหมือนมันมีลางบางอย่างใช่นั่นแหละโหขนลุกจริงแล้วลำนี่คือสามารถคือลำยังไงคือมันก็เป็นท่านางลำเลยแต่เนี่ยแค่ไม่รู้ว่าเขาลำนานขนาดไหนแต่ก็มันก็แบบอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไม่ได้เจอทุกคนแต่เธอเป็นคนรำสวยมากเลยนะมันจะเกี่ยวกันปะนี่เป็นนางรำอยู่ก็หมายถึงว่านางรำก็หมายถึงว่าจะมาหาอย่างเงี้ยหรอเฟย์มีกลัวเสียงอะไรที่แบบนี้ไหมแบบดนตรีไทยเพลงรำเต้งอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆเฟย์กลัวนะที่แบบคือรู้สึกว่าเราเรียนนาฏศิลป์มาเหมือนกันแล้วมันก็จะได้คือเรื่องเล่าจะเยอะมากคือจะเป็นแค่ที่ห้องนาฏศิลป์อะแล้วมันเหมือนมันฝังมาว่าแบบ
ถ้าได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันก็กลัวโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มันจะมีความแบบขนลุกแล้วมันดูแบบมันขลังอ่ะ มันครับ แต่ไม่เคยเจออะไร เมย์ก็เล่าเรื่องมหาลัยไปแล้วเนาะเฟย์ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันปกติเมย์กลับดึกไหมเป็นเด็กกิจกรรมที่แบบต้องอยู่โรงเรียนดึกๆดื่น ดึกมากบางวันแบบซ้อมรำแบบถึง3 ทุ่มอย่างเงี้ย ๆโหดึกนะ ใช่ดึกเลย ถ้าแบบวันไหนแบบช่วงไหนมีแข่งอะไรเงี้ยก็จะซ้อมถึง3 ทุ่ม แล้วเวลานั้นมันก็ไม่มีใครแล้วปะ ไม่มีเลย ใช่ไหม ก็เงียบก็ได้ยินหมดเวลาแบบอะไรเงี้ยเพราะนี่ก็เคยแบบอยู่โรงเรียนดึกถึงแบบเวลาที่มันไม่มีคนแล้วฟ้ามันมืดแล้วแบบมันก็ปิดหมดแล้วอย่างเงี้ยเฟย์ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องเล่าจากเพื่อนฟังมาอีกทีจะเป็นเกี่ยวกับหอในของโรงเรียนคริสต์เคยได้ยินเกี่ยวกับพวกแบบวิญญาณซิสเตอร์ปะเพราะเราก็ไม่ได้คริสต์เนาะคือมันจะมีเรื่องเล่าว่าคนที่อยู่หอในอะถ้าเกิดเดินไปห้องน้ำตอนดึกๆหรือว่าทำกิจกรรมตอนกลางคืนอะก็จะเห็นวิญญาณซิสเตอร์ใช่เหมือนเขาอะพูดกันว่าแบบเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนั้นอะมันเคยเป็นสุสานของคนคริสต์ก็เลยแบบเห็นวิญญาณซิสเตอร์อะไรแบบนั้นฟังมาอีกทีน่ากลัวเหมือนกันแล้วถ้าปกติเวลาไปญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะเธอก็ชอบไปญี่ปุ่นอยู่แหละนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกญี่ปุ่นเหรอของกินก็ได้นอนต้องของกินแต่มันก็จะมาพร้อมกับแบบนี่ชอบอ่านชอบฟังคลิปอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าผีญี่ปุ่นดุแต่นี่ยังไม่เคยเจอไงได้ยินมาเหมือนกันเขาชอบมีคนไปญี่ปุ่นแล้วเจอแบบผีญี่ปุ่นเฮี้ยนโรงแรมอะไรเงี้ยมีเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแล้วก็ไม่เคยลงดีเทลให้เธอฟังด้วยแล้ววันนี้จะเล่าให้ฟัง ที่ญี่ปุ่นคือตอนนั้นเรามีงานที่ญี่ปุ่นกันใช่ป่ะเราก็เป็นวันเกิดเธอแล้วเราไปเดินซื้อเค้กกันเสร็จสับปุ๊บแล้วกินข้าวกับพี่ๆทีมงานในค่ายเนาะแต่เฟย์เหนื่อยมากแล้วเฟย์เลยขอขึ้นไปนอนก่อนแล้วแบบว่าโอเคเดินมาคนเดียวแหละเพราะที่พักมันใกล้เห็นมีพี่ๆก็ปล่อยเธอนั่งกินข้าวปุ๊บเพราะรู้สึกว่าวันนั้นอะตั้งใจไว้แล้วว่าจะเซอร์ไพรส์ตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆนี่รู้สึกว่าแบบอยู่ต่อไม่ไหวแน่ขอไปงีบก่อนนี่ก็เดินไปใช่ป่ะแล้วก็ระหว่างทางอะนี่เจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้ามาทักว่าคนไทยเหรอครับคือไม่รู้ว่าเขารู้ว่านี่เป็นคนไทยได้ไงไม่รู้ว่านี่แบบดูแมพแล้วพึมพำหรือแต่มันแปลกที่อยู่ดีๆเดินเข้ามาแบบคนไทยเหรอครับแต่เขายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะก็เดินไปเรื่อยๆเอาจริงๆตอนกลัวเพราะว่าเจอผู้ชายในเวลาที่มันมืดแล้วดึกแล้วกลัวเขาเดินตามไปที่พักนี่แบบทำไงดีเขายังเดินตามมาอยู่แล้วเขาบอกว่ามาทำอะไรมาเที่ยวหรอนี่ก็ตัดหัวใช่ค่ะเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนมีทางแยกไปอย่างงี้คือถ้าเดินตรงไปมันจะไปโรงแรมเราใช่ป่ะแล้วก็มีทางแยกเขาก็เหมือนจะเดินไปทางแยกแล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้พูดว่าแบบไปแล้วนะเขาแค่แบบเราจะไปแล้วนะแต่เขามองไปอย่างงี้ใช่ป่ะเราหันไปพะวงหัวอีกข้างหลังอย่างเงี้ยแบบแล้วก็เนี่ยเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังไปด้วยแต่ไปอยู่คนเดียวไงแต่ตอนนั้นไม่ได้กลัวผีเลยมันแบบกลัวกลัวคนมากกว่าแล้วแต่ว่ายังดีที่เขาเดินแยกไปนี่ก็เลยรีบเดินตุ๊ไปโรงแรมเลยปิดห้องล็อกทุกอย่างแล้วคือมันเหนื่อยมากก็เลยทิ้งตัวลงนอนจำได้ว่าเปิดไฟทิ้งอยู่เลยเสร็จปุ๊บก็หลับไปใช่ป่ะแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตูกกซึ่งคิดเลยว่าเป็นเธอแน่ๆเพราะว่า
เคาะมันคือมันเคาะปกติมากโจรก็คงจะไม่ใช่ แต่ว่ามันเหมือนอยู่ในสภาพแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแบบผีอำอ่ะมันได้ยินเสียงทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวแต่มันกระดุกกระดิกตัวไม่ได้ ก็แบบรอว่าถ้าโทรมามันคงจะแบบรู้สึกตัวขึ้นเนาะแต่เธอก็ไม่โทรแบบรอไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงแกะเปิดเข้ามาแล้วนี่ก็ยังหลับอยู่ก็ไม่อะไรก็ เธอก็เข้ามาคือนี่ว่าปกติของเธอคือแบบเห็นเฟซหลับเธอก็จะไม่ยุ่งแล้วก็ทำทุกอย่างแบบเบามากเลยใช่ปะก็ทำอะไรไป เข้าไปอาบน้ำก็ได้ยินเสียงน้ำแบบเดียวก็ออกมา แล้วก็ปิดไฟ นอนทิ้งตัวลงนอนข้างๆปกติเลย จนพอปิดไฟอ่ะนี่ก็เลยแบบหลับลึกแล้วก็ได้ยินเสียงอีกทีอ่ะคือเสียงแบบพี่ตม.ทีมงานอะไรอ่ะแบบอยู่หน้าห้องแล้วก็เคาะเหมือนเดิมแหละนี่ก็แบบทำไมมาเคาะดึกๆสงสัยแบบลืมอะไรหรือเปล่าเสียงหลายคนเลยเดินเปิดออกไปใช่ปะสิ่งแรกที่เห็นก็คือเมย์ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วคือ ข้างใน ที่บอกว่าไฟห้องอะกลับมาเฟยมั่นใจมากว่าเฟยเปิดไฟไว้แต่ตอนที่รู้สึกตัวตื่นอะมันปิดแต่ที่บอกว่าพอปิดนี่หลับลึกไปเลยที่เดินออกไปใช่ป่ะปุ๊บเห็นเมย์นี่ก็งัวเงียแต่ว่ายังไม่ได้คิดอะไรแล้วทุกคนคือร้อง Happy Birthday วันเกิดเธอใช่ไหมล่ะแล้วทุกคนก็แบบตอนที่แบบเอ้าเพราะว่าทุกคนคิดว่าเฟย์ขึ้นมาจัดห้องเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เมย์แต่เฟย์บอกว่าเฟย์หลับจริงๆเสร็จแล้วเมย์ก็เข้าห้องทุกอย่างปุ๊บเฟย์ก็รอจังหวะที่เฟย์ถามเธอว่าเมย์กลับมาที่ห้องเหรอจำได้ปะแล้วเมย์บอกว่าไม่ได้กลับไปเดินดองกี้มาเนี่ยแบบสงสัยฝันเพราะว่าเหนื่อยมากเป็นไปได้ที่จะฝันเนี่ยจำได้ว่าอาบน้ำถ้าอะไรสักอย่างพื้นน่าจะต้องเปียกก็เลยเปิดเข้าไปดูในห้องน้ำใช่ปะแล้วข้างซ้ายที่มันจะเป็นห้องน้ำเล็กๆปุ๊บก็พื้นไม่ได้เปียกกับลังหันปลาเหลือไปเห็นกระจกปลาขึ้นเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จฟิลแบบเปิดน้ำร้อนอ่ะใช่แต่ว่าเฟยกลับถึงห้องเฟยนอนเลยคือทิ้งตัวลงนอนเนี้ยคือเฟยไม่ได้เข้าห้องน้ำแน่ๆแต่เฟยแบบมันหลายอย่างที่แบบแต่ไม่ได้เห็นนะแต่แค่แบบคือจำได้อย่างเปิดไฟทิ้งห้องอาบน้ำก็ไม่ได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยคือเป็นการเจอผีครั้งแรกของเฟย์เลยปะเพราะเธอดูเป็นคนแบบไม่ค่อยเชื่อแล้วไม่ค่อยเจอครั้งแรกจนคิดดูว่าถามเธอแล้วตอนนั้นเธอบอกว่าฝันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือนี่ก็เลยไม่ได้พูดอะไรแบบแทบจะไม่เคยเจอเลยแต่เคยแบบมีเพื่อนทักว่าแบบน่าแบบมีผู้หญิงตามอยู่เคยมีเพื่อนทักคือแต่นี่ไม่ได้เชื่อเขาบอกว่าตามแต่เป็นฟิลอารักขานะเขาไม่ได้มาไม่ดีดูแลหรอดูแลแบบให้ลองสังเกตอะไรอย่างเช่นแบบอะไรที่คิดว่ามันจากแบบเราจะไม่ได้แล้วมันก็กลับมาเป็นของเราถ้าเราอยากได้มันมากๆมีคนอื่นเจอไหมคะที่โรงแรมไม่ได้ถามคนอื่นเหมือนกันว่ามีคนเจอไหมไม่ได้ถามนอนหลับสบายไหมหลับใช่ไหม ก็คือไม่มีก็นี่เหมือนกันหมายถึงว่าหลังจากตรงนั้นนะก็ไม่มีอะไรแล้วก็นอนกับเธอปกติแต่ว่าซีรีส์รักปากแข็งมีทั้งวัยเรียนมหาลัยแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะฝากผลงานซีรีส์กันหน่อยซีรีส์ของเรารักปากแข็งก็เกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วยเราก็ไปถ่ายญี่ปุ่นกันมาด้วยใช่แล้วก็เป็นเรื่องมหาลัยด้วยเห็นไหมที่เล่าไปเมื่อกี้ก็มีความสอดคล้องกันอยู่นะใช่มัธยมมหาลัยทำงานที่ญี่ปุ่นเรื่องย่อซีรีส์
ก็จะเกี่ยวกับเด็กผู้หญิง2 คนค่ะกี้กับพีมเนี่ยก็คือเจอตอนมัธยมแล้วก็ตกหลุมรักกันแต่ว่ากี้อ่ะปากแข็งจะมีแต่พีมเนี่ยที่ลุกใช่ไหมจนแบบมหาลัยก็ได้เป็นแฟนกันแต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องพัดภาคออกจากกันแล้วก็กลับมาเจอกันอีกในรอบ7 ปีในฐานะรองประธานสาวกับวิศวกรที่ต้องไปดูแลเขาใช่ค่ะก็จะออกอากาศวันพรุ่งนี้แล้ววันศุกร์นะคะเวลา3:30ทางช่อง Workpoint หมายเลข23ค่ะโอ้ยินดีต้อนรับนะพีมตลอดเวลามีเธอเพียงคนเดียวอยู่ในใจจะอยู่ที่ไหนเรารักพิมคนเดียวรักมาตลอดมีไม่กี่คนบนโลกเนี้ยที่เราให้ความสนใจและพิมก็เป็นหนึ่งในนั้นพิมคบกับเราได้ไหมสิ่งที่พิมต้องการมากที่สุดก็คือการที่พิมได้อยู่กับพี่ไปตลอดจนแก่เลยงั้นเราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยสัญญานะสัญญาคนแรกที่ฉันไม่อาจลืมและเพียงคนเดียวคือเธอเท่านั้นถ้าไม่อยากให้ชีวิตพิมตกต่ำมากกว่านี้แล้วก็เธอเลิกยุ่งกับพิมสักทีต่อคืนให้จะทิ้งก็ไม่กล้าไม่ต้องโทรมาให้มาเจอเราทนเห็นหน้าพิมไม่ได้แม้แต่อีกวินาทีเดียวแกคิดจะคบกับสายใช่ปะใช่เราคบกับสายพอใจหรือยังอะกี้เอาพิมไปไว้ที่ไหนอะเรื่องของเราอะมันจบตั้งแต่ที่พิมมั่นกับพี่ปุ่นแล้วเราจะรักษาสัญญาแล้วเราจะรอพิมนะถ้าจะบอกว่ารักมันยากเกินไปไหมถ้าได้ยินคงทำให้ฉันชุ่มช่ำหัวใจเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจะนานเท่าไรก็เฝ้ารออยากบอกเธอแค่พูดว่ารักมันง่ายได้แต่ฉันมันกล้ากลัวอยู่ใกล้เธอแล้วใจสั่นแต่ข้างในวิวสวยดีเนาะแต่พิมสวยกว่าอีกเราอยากมองพิมมากกว่าพี่สัญญากับพิมได้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่อย่าปล่อยมือพิมอีกนะคนปากแข็งนั้นรักแรงนะเธออุ๊ยแทนอันเนี้ยที่ไทยไม่ค่อยมีมันเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาเราว่านะถ้าแทนได้ใช้นะบางทีสายตาแทนอาจจะดีอาจจะเห็นอะไรชัดขึ้นอย่างเช่นเห็นว่ามีใครเป็นห่วงแทนอยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้ก็ได้ฮะอ้าวไม่ซื้อเหรอทุกคืนวันศุกร์เวลา3:30ทางช่อง Workpoint หมายเลข23เริ่มตอนแรก8 สิงหาคมนี้